ค่ะวันนี้ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว101นะคะได้เริ่มนะคะส่งเมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะให้แก่เกษตรกรที่มารับที่ศูนย์นะคะภายใต้โครงการส่งเสริมการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวปี 2568 ค่ะ